มองหาอยู่เยอะปูปลาร้าหนึ่งแล้วก็เอาปลาร้าอย่างเดียวหนึ่งพอดีน้องเบนเนี่ยเอาตำไทยมาถือว่าอะไรดีกินปลาร้าบอกอันนี้ต้องรอใกล้ได้เลยเผื่อน้องเบนด้วยต้องรอเอาได้เลยใช่ไหมอันนี้ไม่สุกครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนู่นไก่ครับเอา2 ตัวมันได้แค่ตัวเดียวหรอป้าปูปลาร้าพิเศษเลยก็ได้ไปเลย เอาป่ะ
รอบนึง